ดินแดนภูเขาไฟที่ยังทรงพลังพื้นที่ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นภูมิประเทศที่ใกล้เคียงกับดวงจันทร์มากที่สุดบนโลกที่ซึ่งมนุษย์และธรรมชาติได้สร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ร่วมกันจากการระเบิดของภูเขาไฟในศตวรรษที่ 18 ที่ได้ปั้นแต่งให้เกาะลานซาโรเต้กลายเป็นดินแดนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งทะเลสาบสีมรกตร้านอาหารที่ใช้ความร้อนจากภูเขาไฟและระบบนิเวศที่แปลกตาจนกระทั่งได้รับการรับรองจากยูเนสโกให้เป็นเขตสงวนชีวมณฑลในปี 1993 ติดตามเรื่องราวอันน่าทึ่งของดินแดนแห่งนี้ได้ในลานซาโรเต้ดินแดนมหัศจรรย์แห่งภูเขาไฟครับ 1. อุทยานแห่งชาติทิมันฟายาดินแดนแห่งภูเขาไฟที่มีชีวิตอุทยานแห่งชาติทิมันฟายาคือหัวใจสำคัญของเกาะลานซาโรเต้ครอบคลุมพื้นที่กว่า 200 ตารางกิโลเมตรที่นี่คือบันทึกมหากาพย์แห่งการระเบิดของภูเขาไฟที่ยาวนานที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ระหว่างปี 1730 ถึง 1736 ในช่วงเวลากว่า 6 ปีนี้ภูเขาไฟกว่า 100 ลูกได้ปะทุขึ้นต่อเนื่องกันทำลายหมู่บ้านทิมันฟายาและพื้นที่เกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของเกาะจนทำให้ประชากรกว่า 44% ต้องอพยพออกจากพื้นที่แม้การปะทุครั้งสุดท้ายจะเกิดขึ้นในปี 1824 แต่เรายังคงสัมผัสได้ถึงความเคลื่อนไหวของพลังใต้พิภพในบริเวณนี้ณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับความร้อนจากดินภูเขาไฟและชมการสาธิตพลังงานความร้อนใต้พิภพที่มีอุณหภูมิระหว่าง 100 ถึง 600 องศาเซลเซียสที่ระดับความลึก 43 ฟุตเมื่อเจ้าหน้าที่เทน้ำลงไปในหลุมน้ำจะกลายเป็นไอพุ่งขึ้นมาดั่งน้ำพุร้อนธรรมชาติความพิเศษของภูมิประเทศที่นี่ได้ดึงดูดความสนใจจากองค์การนาซาที่เคยใช้พื้นที่นี้ในการฝึกนักบินอวกาศสำหรับภารกิจอพอลโล 17 และองค์การอวกาศยุโรปก็ยังคงใช้พื้นที่นี้ในการฝึกนักบินอวกาศจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ชื่อดังหลายเรื่องอาทิ 1 Million Years BC ในปี 1966 และ Clash of the Titans ในปี 2010 จุดเด่นอีกอย่างของอุทยานคือร้านอาหารเอลดิอาโบผลงานการออกแบบของศิลปินชื่อดังเซซ่ามันริเกร้านอาหารนี้ตั้งอยู่ที่ปากปล่องภูเขาไฟและใช้ความร้อนใต้พิภพในการประกอบอาหารโดยเฉพาะอาหารจำพวกเนื้อและปลาย่างซึ่งถือเป็นประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ไม่เหมือนใครในโลกนักท่องเที่ยวจะได้ลิ้มรสอาหารพื้นเมืองของหมู่เกาะคานารีพร้อมกับชมวิวทิวทัศน์อันงดงามของทุ่งลาวาที่ทอดยาวสุดสายตา 2. ระบบนิเวศพิเศษที่ไม่เหมือนที่ไหนบนโลกหนึ่งในความมหัศจรรย์ของระบบนิเวศบนเกาะลานซาโรเต้คือถ้ำจามิลส์เดลอากัวที่เป็นส่วนหนึ่งของอุโมงค์ลาวาที่ยาวที่สุดในโลกและเป็นที่อยู่ของปูขาวตาบอดหรือที่เรียกกันในภาษาวิทยาศาสตร์ว่ามูดิดอปซิสโพลิมอร์ฟาสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นที่พบได้ที่นี่เท่านั้นปูชนิดนี้มีความพิเศษตรงที่มีสีขาวและตาบอดเป็นผลมาจากการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทซึ่งแม้จะตาบอดแต่พวกมันมีประสาทสัมผัสในการได้ยินที่ดีเยี่ยมและใช้หนวดในการสำรวจสภาพแวดล้อมรอบตัวอีกหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งคือทะเลสาบสีเขียวมรกตหรือลาโกเวเดที่เอลกอลโฟซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาของสาหร่ายพิเศษในทะเลสาบตั้งอยู่ในปากปล่องภูเขาไฟเก่าที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะจนเหลือเพียงครึ่งวงเดือนบริเวณชายหาดรอบทะเลสาบก็ยังพบแร่โอลิวีนอัญมณีสีเขียวที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟทำให้พื้นที่นี้เป็นที่สนใจของนักธรณีวิทยาและช่างทำเครื่องประดับแม้จะดูเหมือนดินแดนที่แห้งแล้งและไร้ชีวิตแต่อุทยานแห่งชาติทิมันฟายาเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตกว่า 200 สายพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นพืชหายากที่พบได้เฉพาะในหมู่เกาะคานารีเท่านั้นสัตว์ที่พบบ่อยที่สุดคือจิ้งจกแอตแลนติกนอกจากนี้ก็ยังมีนกเขาแมวกระรอกแห่งคานารีและเม่นแอฟริกาเหนือที่สามารถปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายนี้ได้ระบบนิเวศที่เปราะบางเหล่านี้กำลังเผชิญกับความท้าทายจากการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในกรณีของปูขาวตาบอดที่ได้รับผลกระทบจากการที่นักท่องเที่ยวโยนเหรียญลงในทะเลสาบทำให้เกิดการปนเปื้อนของโลหะในน้ำทำให้ทางการต้องออกมาตรการห้ามโยนเหรียญและกำหนดบทลงโทษปรับสูงสุดถึง 3,000 ยูโรสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน
3. มรดกทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจหากย้อนกลับไปในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 เกาะลานซาโรเต้เคยเป็นศูนย์กลางการผลิตครั่งแดงสีย้อมธรรมชาติที่ได้จากแมลงปรสิตชนิดหนึ่งโดยเฉพาะในหมู่บ้านมาลาและกวาติชาที่มีการปลูกต้นตะบองเพชรสายพันธุ์โอพันเทียฟิคัสอินดิก้าเพื่อเลี้ยงแมลงครั่งเกษตรกรจะต้องใช้ความพิถีพิถันในการดูแลโดยจะเก็บเกี่ยวครั่งในเดือนสิงหาคมต้องใช้ครั่งสด3 กิโลกรัมเพื่อผลิตสีย้อมเพียง1 กิโลกรัมอีกหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญคือซาลินัสเดจานูบิโอนาเกลือโบราณที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1895 ครอบคลุมพื้นที่กว่า 440,000 ตารางเมตรเกิดขึ้นหลังจากลาวาไหลผ่านพื้นที่นี้จากการระเบิดของภูเขาไฟในปี 1730 ซึ่งได้สร้างกำแพงธรรมชาติกั้นทะเลสาบน้ำเค็มในยุครุ่งเรืองสามารถผลิตเกลือได้ถึง 2,000 ถึง 15,000 ตันต่อปีและเกลือจากที่นี่มีความพิเศษตรงที่มีแร่ธาตุสูงละลายได้ดีและให้รสชาติกลมกล่อมกว่าเกลือจากแหล่งอื่นแม้ว่าอุตสาหกรรมดั้งเดิมเหล่านี้จะซบเซาลงเมื่อมีการพัฒนาสีย้อมสังเคราะห์และระบบทำความเย็นแต่ชุมชนท้องถิ่นก็ได้ปรับตัวโดยการผสมผสานมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้เข้ากับการท่องเที่ยวสมาคมมิลาน่าได้จัดทำเส้นทางครั่งแดงเพื่อให้ความรู้แก่คนรุ่นใหม่และนักท่องเที่ยวขณะที่นาเกลือจานูบิโอได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและยังคงผลิตเกลือคุณภาพสูงสำหรับตลาดพรีเมียม 4. การท่องเที่ยวและการพัฒนาอย่างยั่งยืนการพัฒนาการท่องเที่ยวของลานซาโรเต้มีจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อเซซาร์มานริเก้ศิลปินท้องถิ่นผู้มีชื่อเสียงได้เริ่มแนวคิดการผสมผสานศิลปะเข้ากับธรรมชาติผลงานชิ้นสำคัญของเขาในอุทยานแห่งชาติทิมันฟายาก็คือการออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวรูตาเดลอสโวคาเนสระยะทาง 14 กิโลเมตรที่พานักท่องเที่ยวสำรวจแหล่งภูเขาไฟที่สำคัญที่สุดของเกาะการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติทิมันฟายามีการควบคุมอย่างเข้มงวดเพื่อรักษาระบบนิเวศที่เปราะบางนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้เฉพาะเส้นทางที่กำหนดโดยมีทั้งการนั่งรถโค้ชชมวิวการเดินสำรวจกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและการขี่อูฐซึ่งเป็นสัตว์ที่ถูกนำเข้ามาจากแอฟริกาเหนือและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดีความท้าทายสำคัญของการพัฒนาการท่องเที่ยวคือการรักษาสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการพัฒนาเศรษฐกิจการได้รับการรับรองเป็นเขตสงวนชีวมณฑลจากยูเนสโกในปี 1993 ได้ช่วยกำหนดกรอบการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเน้นการอนุรักษ์ระบบนิเวศและวัฒนธรรมท้องถิ่นควบคู่ไปกับการสร้างรายได้ให้กับชุมชนปัจจุบันการท่องเที่ยวถือเป็นรายได้หลักของเกาะโดยมีนักท่องเที่ยวเข้าชมอุทยานแห่งชาติทิมันฟายากว่า 1 ล้านคนต่อปีลานซาโรเต้เป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของการที่ธรรมชาติและมนุษย์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนแม้จะเผชิญกับภัยพิบัติจากการระเบิดของภูเขาไฟในอดีตแต่ว่าชาวเกาะก็สามารถปรับตัวและเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นโอกาสพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์โดยยังคงรักษาระบบนิเวศอันเปราะบางและมรดกทางวัฒนธรรมเอาไว้ได้ในยุคที่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนกำลังเป็นประเด็นสำคัญระดับโลกความท้าทายในอนาคตคือการรักษาสมดุลนี้ไว้ท่ามกลางการเติบโตของการท่องเที่ยวและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้ความมหัศจรรย์ของดินแดนภูเขาไฟแห่งนี้ยังคงอยู่เป็นมรดกให้คนรุ่นต่อไปได้ชื่นชมตราบนานเท่านานครับ